ค่ะพี่ผมเนี่ยตวงติงพี่อันนี้ยอมรับว่าผมตวงติงพี่แต่พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกันต่างคงต่างตวงติงเสมอกัน1-1ต่อเวลาตวงติงไหม